ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเอราวัณนะคะ และเรากำลังจะลงจากชั้น7ไปชั้น1นะคะพี่แจงอยู่ข้างหลังค่ะฮัลโหลเป็นไงบ้างคะจะตายค่ะ อย่าเพิ่งตายสิคะ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ขึ้นอ่ะจากช่อง MJ Special นะ ใช่อันนี้จะเป็นขาลงนะคะทุกคน ใช่ เดี๋ยวเราจะถ่ายยาวๆไปเลยสุดๆมาอีกไหมคะ มาอีกคงรอให้หัวเขาหายดีก่อน นั่นแหละทุกคน จะไหวหรือเปล่า ไหวสิเบบี้เราจะจับมือกันเดินแบบนี้ หัวเข่าเขาไม่ดีอ่ะ แก่แล้วนะคะ ลูกก็โอยนั่นก็โอย หายใจกับโอ้ย เดี๋ยวตอนมาเรามาทางนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันไหนวะ ต้อง ทางนี้แหละ เราจะตามตูดคนอื่นนะคะทุกคนที่มงไหลอ่ะแป๊บนึงเหนื่อยให้ดูหนทางดีกว่า มันเป็นทางขึ้นเขาแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ไม่ใช่เขาแรกนะคะ ชันตลอดทาง คือแบบรู้ไหมว่านาฬิกาจับเวลาจับการเดินก้าวกี่ก้าวทุกคน ตอนนี้เราเดินที่นี่นะคะ 7,471 ก้าวนะคะ แต่ว่าก็คุ้มนะ ดูดิน้ำตกสีสวยมากนี่ ให้ดูแบบเรียวๆเลยดูพี่แจงก็ไปแบบไปไวมากอะ่ะฉันไปก่อนนะเงี้ยชืบเนี่ยคุ้มนะทุกคนสวยมาก ปลาด้วยอ่ะ ปลาอะไร ปลาอะไรอ่ะเขาจะรู้ไหม ดูดิ ให้ดูปลาทุกคนดูปลาดิสวยมากน้ำสีแบบโอ้โหโคตรใสอะ่ะนี่นะคะเป็นน้ำตกที่ติดมาหลังโปโปนิดหน่อยนี่ชัดมากก็จะเห็นประมาณนี้นะคะทุกคนไปเราจะเดินทางกลับต่อนะคะตอนนี้เรามาที่ชั้นอะไรแล้วอะชั้น5ชั้น6 ชั้น 5นะก็ใช้เวลามาประมาณ10 นาทีนะคะการเดินลงคือแบบคนก็เยอะอยู่นะไปต่อเลยค่ะตามพี่แจงไปนะคะนี่หนทางแบบว่าสุดๆอุ้ยเราก็เหลือประมาณอีก5 ชั้นปะ4 ชั้น 5 ชั้นแบบหนทางเป็นแบบนี้ทุกคนนี่เป็นหน้าผานะต้องแบบเดินระวังมากๆเพราะไม่งั้นก็ลื่นตกผาไปเลยฮะ เขากลัวกล้องเนี่ยไปชน เขาสะพายไหมล่ะ ไม่เป็นไรก็ถือกล้องอันนั้นไง โอเคค่ะเราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆให้ถ่ายระหว่างทางแล้วกันว่าเราเดินไปอ่ะจะมีอุปสรรคอะไรไหมหรือว่าราบรื่นดีพี่แจงจะเป็นลมหรือเปล่านี่มั่นใจ ไปดูช่องใหญ่ดิ ใครยังไม่ดูช่องใหญ่ก็ไปดูนะคะ MJ Special สุดๆมันเหมือนเป็นการผจญภัยนะทุกคน
ใครมาถึงนี่แบบเป็นผู้พิชิตเลยแหละ เราอะตามรอยเก๋ไก่สไลเดอร์ เก๋ไก่ทำได้ MJ ก็ทำได้ นี่เขาคือไอดอลของพวกเรา บ่นเก่งมากเขาอะเดินตามพี่แจงไปจ้า กลัวพี่แจงหายนะคะเนี่ยปวดรองเท้าเหรอคะ ปวดน่อง เดี๋ยวเขานวดให้โอเคไหม เขาเพิ่งมาทำอะไรที่นี่ ไปต่อเร็ว ฮะ ส้มตำหมดแล้วเหรอ โอ้ยน่าสงสาร เดี๋ยวกลับไปกินหมูกระทะต่อ โอเค ไอแคลอรี่ที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็ไปเติมที่หมูกระทะใช่ไหม ใช่ โอเคจัดให้ คนอื่นเขาแบบถ่ายเดินขึ้นไง แต่เราจะถ่ายเดินลง ตลอดทางก็จะเห็นน้ำตกนะ เอ๊ะ เจอกัน อุ๊ย มาเขาถ่ายให้ตัวบ้าง โอเค มาให้พี่แจงถ่ายให้พี่มิลินบ้างนะคะ สงสารไงถือกล้องมาทั้งทางและอึ๊บอึ๊บอึ๊บตรงเนี้ยสวยตัว เมื่อกี้เราก็มาจอดตรงนี้ ใช่ ทุกคนดูดีสวยมาก ชั้น4:30ใช่ปะ เออ นี่วิวสวยจริง จะบอกว่าน้ำใสมากนะ ถ้าเอาโทรศัพท์ตกไปนี่จะเป็นไรไหม ซื้อใหม่ค่ะ โอ้โห นี่ดูปลา ทุกคนเห็นป่ะปลา แต่ที่อื่นจะเป็นแบบปลาดำๆนะ เออ เพราะว่าปลา มันเปลี่ยนตามสีน้ำ เหรอ สีน้ำที่ไหนมืดๆเข้มๆปลา มันก็จะเข้มตาม แต่ว่าที่ไหนแบบสีน้ำใสๆอย่างเงี้ย ปลา มันก็จะใสไปด้วย มันอาจจะเป็นเรื่องของสัตว์อะ เรื่องของมันเถอะ เรื่องของสัตว์อะ สัตว์ คนไม่เกี่ยวอะไป ต่อนะคะ เหมือนโดนด่าทุกคน นี่มีปลาตลอดทางเลย มันเป็นปลาปลอมหรือเปล่าตรงไม่ขยับเลยอ่ะ ไม่รู้ลองเอาโทรศัพท์โยนไปดิ ก็หายหมดแหละไป โอเค เดินต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่ถึงค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ โอ้ย ขางูไม่ได้อ่ะ ไหวไหม ไม่ไหว ต้องไหว ตัวพวกเขาไม่ไหวอ่ะ ต้องไหว ใกล้ถึงแล้วทุกคน ใช่ อยากจะร้องไห้ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนี่แหละ อยากจะโทรไปบอกแม่ว่าลาก่อน แม่ คิดถึงแม่เลยใช่ไหม อยากปิ๊กบ้าน ไหนบอกแม่สิ แม่อยากปิ๊กบ้านอ่ะ ที่อย่างแบบเรียกบ้านอ่ะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวอ่ะ ไปร้านหนวดบอ ได้ นี่ไม่ปฏิเสธ ต้องมันต้องมีอะไรมาล่ออ่ะพี่เจง เดี๋ยวว่านวดให้หน่อยโอเค เดี๋ยวตอนเย็นนวดให้โอเค ต้องเอาหมูกระทะมาล่อไง ถ้าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยตัวถึงไม่อยู่กับเขาไปนะไม่ชอบเหรอไม่ดีเหรอ ดีมากน่ารักมากเรามาที่เราเจอ FC เยอะมากเลยเนาะ ใช่ มันเป็นวันพ่อด้วยแหละ ใช่ แต่ว่าพ่อไม่อยู่นะคะพ่อไม่มาเพราะติดธุระนะ ใช่ เราต้องขึ้นทางนี้ปะ จะต้องลงไป อ๋อโอเคลงไปกันเลยค่ะ เพื่อหาห้อง ให้พี่แจงลงไปก่อนนะเพราะว่าทางมันชันมากๆ จะเดินพร้อมกันก็กลัวจะกิ้งตกทั้งคู่ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องดูทางเดินไปด้วย ไม่งั้นกิ้งตกแน่นอนชึบนี่ทุกคนมาถึงชั้นนี้แล้วชั้นไหนไม่รู้
วยสวยสวยแล้วคนนู้นก็เดินไม่รอเลยจ้ะเพราะว่าคนนู้นเขาหิวข้าวนะคะส้มตำเมื่อกี้ย่อยไปแล้วไปต่อจ้าจะชันแค่ไหนฉันก็ไว้ตัวเคยเดินลูกเสือเนนารีปะนั่นแหละ นั่นแหละตอนนั้นมันยังวัยรุ่นอยู่ไง นะวัยรุ่นเหรอเขานึกว่าเด็กแล้วนะใช่เมื่อกี้เรามาทางนี้สุดๆมากทุกคนรอบนี้รอบเดียวนะคะ เราจะไปที่อื่นบ้างโอเคปะแหมฟังให้จบก่อนสิวิ่งอยู่บ้านเฉยๆยังไม่เหนื่อยขนาดนี้นะอันนี้ก็คือสุดๆมากๆทุกคนเดินอยู่ห้างยังสบายกว่าอีก บ่นทำไมวะ เขาก็ขอบ่นหน่อยนึงเพราะว่าตอนเปิดคลิปตอนช่องใหญ่อะไม่ได้บ่นไง พี่เจงบ่นเลย เขาขอมาระบายช่องนี้แล้วกันเฮ้ยทุกคนได้ดูโอ้ยสวยมากเมื่อกี้ไม่เห็นตอนแบบเดินลงไงเห็นตอนขึ้นอะสวยสวยสวยนี่มาหัวมากนี่อิจฉาเขาเล่นได้แบบนี้จังอยากเล่นไหมคะ อยากเล่นอ่ะ น้ำสวยเนาะใช่ โคตรแม่ เราอยากรู้จังว่าตั้งแต่ชั้น1กับถึงชั้น7เนี่ยประมาณกี่กิโลต้องไปถามผู้รู้ข้างล่างปะเราว้าไปเจอกันข้างล่างเลยนะคะทุกคนโอเคไหม โอเค ตอนนี้เรามาถึงชั้น1แล้วนะคะ เป็นไงคะบอกอาการมาสิ อีกนิดเดียวจะตายเสพจมูกอ่ะ ใช่ มันรู้สึกว่าแสบจมูก ถ้าจะขึ้นไปอ่ะคือแบบพกน้ำไปด้วยดีกว่า มันจะทำให้รู้สึกว่าไม่เหนื่อยมาก แต่อันเนี้ยเราอ่ะไม่ได้เอาน้ำไม่ได้เอาของกินอะไรไปเลย แม้แต่ยาดมอะไรทุกอย่างนี้ไม่ได้เอาไปเลยทำให้แบบรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆนั่นแหละ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่อะไรนะน้ำตกเอราวัณที่กาญจนบุรีนะคะ สนุกมากรู้สึกว่าได้มาผจญภัยออกกำลังกายเยอะมากทุกคนอ่ะให้ดูกิโลแคลอรี่ของเรานะคะ ปกติของเราอ่ะจะตั้งไว้ 8,900 นะคะ แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ 9,379 ต้องให้ครบ10,000ไหม เดี๋ยวเดินไปทางที่รถก็ถึงอ่ะนั่นแหละใครอยากมาก็มาได้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย